สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆสิ่งที่เล็กจนมองไม่เห็นแต่กลับมีพลังมหาศาลเลยนะคะครับนั่นก็คือไวรัสค่ะข้อมูลที่เราได้มานี่จะพาไปดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงทั้งอันตรายแล้วก็น่าทึ่งไปพร้อมๆกันใช่ครับน่าสนใจมากตรงที่มันเหมือนอยู่กึ่งๆนะครับระหว่างสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตเป็นเหมือนปรสิตแบบสุดขั้วเลยการทำความเข้าใจมาเลยสำคัญมากค่ะงั้นเริ่มที่ตัวตนมันเลยนะคะข้อมูลบอกว่าโครงสร้างนี่แบบง่ายมากๆ ครับเรียบง่ายจริงแค่อนุภาคเล็กๆ มีสารพันธุกรรมอยู่ข้างใน อาจจะเป็น DNA หรือ RNA ก็ได้ แล้วก็มีโปรตีนหุ้มไว้ที่เรียกว่าแคปซิดๆอือหืบางทีก็อาจจะมีเปลือกไขมันหุ้มอีกชั้น แค่นั้นเลย ไม่ซับซ้อนเหมือนเซลล์ทั่วไปเลยค่ะ ความง่ายนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเลยปรสิตในเซลล์ที่จำเป็นอย่างยิ่งคือมันจะเพิ่มจำนวนได้ก็ต่อเมื่ออยู่ข้างในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตอื่นเท่านั้นอ๋อ คือถ้าอยู่ข้างนอกเฉยๆ ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับเหมือนเป็นแค่อนุภาคเฉยๆ แล้วพอเข้าไปได้แล้วเนี่ยมันทำยังไงคะถึงยึดเซลล์เขาได้ ทั้งที่โครงสร้างก็ดูธรรมดามากครับพอไวรัสมันเกาะแล้วก็แทรกเข้าไปในเซลล์เป้าหมายได้ปุ๊บนะฮะมันจะฉีดสารพันธุกรรมตัวเองเข้าไปค่ะไอ้เจ้าสารพันธุกรรมนี่แหละครับเหมือนเป็นโปรแกรมสั่งการเลยมันจะไปควบคุมกลไกของเซลล์สั่งให้หยุดทำงานเดิมอือหือ ๆแล้วหันมาผลิตชิ้นส่วนไวรัสตามแบบที่มันต้องการแทนเหมือนเรายึดโรงงานมาผลิตของเราเองอ๋อเข้าใจภาพเลยค่ะเหมือนแฮกเข้าระบบแล้วสั่งงานใหม่หมดใช่ครับแล้วพอผลิตชิ้นส่วนได้เยอะๆก็ประกอบร่างเป็นไวรัสตัวใหม่ๆจำนวนมหาศาลเลยพอถึงจุดหนึ่งเซลล์เจ้าบ้านก็จะทนไม่ไหวแตกออกแตกเลยเหรอคะ ครับแตกออกแล้วก็ปล่อยไวรัสรุ่นใหม่ออกไปหาเซลล์อื่นๆต่อไปนี่คือวงจรชีวิตมันที่ต้องพึ่งคนอื่นแบบสมบูรณ์แบบจริงอืมทำให้หลายคนก็เลยไม่นับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเต็มตัว เพราะพึ่งคนอื่นตลอดเวลา ๆถูกต้องครับเหมือนโปรแกรมที่ต้องอาศัยคอมพิวเตอร์รันตัวเองประมาณนั้นเลย แล้วไอ้โปรแกรมพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่คะ ข้อมูลพูดถึงสมมุติฐานโลกของ RNA ที่ว่าชีวิตอาจจะเริ่มจาก RNA ครับแต่ก็มีข้อสังเกตว่าไวรัสน่าจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตยุคแรกโดยตรงเพราะอะไรคะ เพราะไวรัสมันต้องการเซลล์เจ้าบ้านที่ซับซ้อนกว่า ซึ่งในยุคแรกๆนู้นมันยังไม่มีเซลล์แบบนั้นอ๋อ ค่ะค่ะ แล้วก็มีพูดถึงทฤษฎีหลักๆ3อย่างใช่ไหมคะ ครับมีเรื่องวิวัฒนาการถอยหลัง คืออาจจะเคยซับซ้อนกว่านี้แล้วลดรูปลงมา ค่ะ หรืออาจจะเป็นแค่ชิ้นส่วนสารพันธุกรรมที่หลุดออกมาจากเซลล์แล้วก็พัฒนาความสามารถในการแพร่กระจายเอาเอง อืม น่าสนใจค่ะ หรืออาจจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับเซลล์แรกๆเลย แล้วก็วิวัฒนาการคู่กันมา ปริศนาอยู่พอสมควรเลยนะคะ ใช่ครับยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ แต่สิ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำและสำคัญกับเรามากๆในปัจจุบันคือไวรัสใหม่ๆมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจากอะไรบ้างคะ หลักๆเลยก็คือ 1. การกลายพันธุ์หรือ mutation ครับสารพันธุกรรมมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยอาจจะทำให้แพร่เร็วขึ้นดื้อยาหรือหลบภูมิคุ้มกันเก่งขึ้นค่ะ 2. คือการรวมสายพันธุ์ ถ้ามีไวรัสต่างชนิดกันไปติดเชื้อในเซลล์เดียวกันพอดี สารพันธุกรรมมันอาจจะมาผสมกัน เกิดเป็นไวรัสลูกผสมพันธุ์ใหม่ขึ้นมาได้ อย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยตัวอย่างชัดเลยครับ อ๋อ ที่เราต้องฉีดวัคซีนกันทุกปี เพราะมันเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยประมาณนั้นเลยครับ และกลไกที่ 3 ที่สำคัญมากๆ คือ การข้ามสายพันธุ์ ๆ อันนี้คือที่มาจากสัตว์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ไวรัสที่เดิมอยู่ในสัตว์ อย่างค้างคาวหรือนก จู่ๆมันก็ปรับตัวจนมาติดเชื้อในคนได้ อย่างโคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด -19 นี่ก็มาจากกลไกนี้แหละครับ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าตัวไหนจะข้ามมาเมื่อไหร่ ครับ เป็นความท้าทายใหญ่เลย พอฟังแบบนี้แล้ว การที่ข้อมูลเปรียบเทียบไวรัสกับไวรัสคอมพิวเตอร์นี่ มันเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะคะ ครับ เปรียบเทียบได้ดีทีเดียว คือมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เหมือนเป็นรหัสหรือชุดคำสั่งอะไรสักอย่าง ที่ต้องอาศัยระบบอื่นในการทำงานแล้วก็ขัดลอกตัวเอง ถูกต้องครับ ไม่ว่าระบบนั้นจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตก็ตาม สรุปง่ายๆ ก็คือไวรัสมันเป็นเหมือนชุดคำสั่งทางพันธุกรรม ที่รอโอกาสเข้าไปควบคุมกลไกของสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อเพิ่มจำนวนตัวเองเท่านั้นเอง ครับ มันคือข้อมูลทางพันธุกรรมที่ถูกห่อหุ้มไว้ รอจังหวะ เป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่าย ค่ะ
และก็ทำให้มันยืนอยู่บนเส้นแบ่งที่พร่าเลือนมากๆระหว่างสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตน่าคิดต่อจริงๆค่ะ ถ้าเรามองไวรัสเป็นเหมือนรหัสที่ต้องอาศัยระบบอื่นเพื่ออยู่รอดและแพร่พันธุ์แบบนี้ มันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับคำว่าชีวิตไปเลยนะคะ ครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก แล้วในโลกที่รหัสพวกนี้มันไม่เคยหยุดพัฒนาเลย เราควรจะเตรียมตัวรับมือกับความท้าทายใหม่ๆจากพวกมันในอนาคตยังไงดีคะ เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ